아까 얘기에 이어서 네. 세타파는 눈을 네. 감았을 때 세타파는 알파파의 2분의 1 정도로 나와야 돼요. ก็คือเวลาหลับตาค่ะตัวทีตาเนี่ยจะต้องออกมาอยู่1/2ของตัวอัลฟาค่ะ50%ของเป็นค่ามันจะต้องออกมา1/2ของอัลฟาค่ะ 음. 어, 이게 이제 눈을 감았을 때 너무 높게 나타나면 육체적 긴장, 스트레스, 눈 깜빡임, 뇌 노화, 발달 지연, 이런 걸로 평가할 수가 있습니다. คือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าทีต้ามันออกมาสูงไปอะค่ะอาจจะประเมินได้ประมาณว่าตอนนั้นน่ะมีความตื่นเต้นสูงเหมือนหรือกระพริบตาถี่มากไปเอ่อสมองอาจจะมีความชราได้ค่ะอันนี้ก็คือจะไปเหมือนจะเอาไปประเมินในส่วนนี้ได้ค่ะค่ะ 자, 세타 나누기 SMR 비율이 있어요. อืม 이게 너무 높으면은 ADHD나 산만함, อืม 발달 지연, 뇌 노화 อืม 또는 뭐 기억력 저하 이런 것들이 나타날 수가 있습니다. ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่ออัตราส่วนของทีตากับ SMR มันสูงอะค่ะมันก็จะสื่อไปถึงว่าเรื่องของ ADHD สมองชราความฟุ้งซ่านหรือว่าความจำที่น้อยลงได้เหมือนกันค่ะ 세타파하고 저베타 비율을 가지고도 평가를 할 수가 있는데 이게 높으면 그쪽이 안 좋은 거예요. 왼쪽이나 오른쪽 중에 อืม 왼쪽이 높다. 그러면 그쪽이 뇌 기능이 떨어진 거예요. ตัวเราตัวก็คือแล้วก็จะดูในส่วนของสมองซ้ายขวาได้ด้วยอะค่ะสมมุติว่าแบบสมองด้านซ้ายสูงมากเกินไปแบบว่าสูงเกินไปเนี่ยก็คือสมองก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีค่ะ 자, 그다음에 알파파를 한번 보겠습니다. 제일 중요한 뇌파입니다. ต่อมาเป็นอัลฟานะคะเป็นคลื่นความเป็นคลื่นที่มีความสำคัญสูงสุดค่ะ 네, 8에서 12Hz의 속도를 가진 뇌파이고요. ก็จะอยู่ที่8 ถึง 12เฮิร์ตซ์นะคะ 정상적인 경우에는 어, 눈을 감았을 때, 그다음에 각성 상태일 때, อืม 안정 상태일 때 높게 나타나야 됩니다. ก็คือตอนถ้าเกิดคลื่นอัลฟาจะมาในรูปแบบปกติก็คือตอนที่สูงในตอนที่หลับตานะคะแล้วก็เหมือนตอนที่เตรียมพร้อมหรือว่าตอนที่มีความจิตใจสงบอยู่ค่ะ 이게 눈을 감았는데 알파파가 안 만들어지면 뇌 기능적으로 좀 의심해 볼 수가 있어요. คือถ้าเกิดสมมุติว่าหลับตาแล้วตัวอัลฟาไม่สูงอะค่ะก็คือต้องตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าสมองมีความผิดปกติค่ะ 음. 눈을 떴을 때도 알파파가 어느 정도 나타나기는 합니다. แต่ว่าเวลาลืมตาก็อัลฟาก็มีอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าหายไปเลยค่ะ 요 알파파를 가지고 우리가 뇌 안정도, 그다음에 뇌 발달, 뇌 노화 정도를 평가할 수가 있습니다. ก็ตัวอัลฟาค่ะจะประเมินได้ถึงความมั่นคงแบบว่าสมองปลอดภัยมั่นคงการพัฒนาของสมองได้เช่นกันค่ะ 알파파가 어느 주파수 대역에서 높게 나타났는가를 가지고 이제 이렇게 평가를 할 수가 있는데 อืม 연령별로 아까 그 표준이 있어요. ค่ะเราก็จะมาดูในเปรียบเทียบกับของตามอายุนะคะช่วงอายุ 그러니까 여러분들이 16세에서 45세 사이라면 10Hz가 표준이 됩니다. ก็ถ้าเกิดอายุ16ปีถึง45ปีในเป็นผู้ใหญ่นะคะก็จะต้องอยู่ที่ประมาณ11เฮิร์ตซ์ค่ะ 만약에 학생이 8살에서 10살 정도라면 8Hz가 표준이 됩니다. ถ้าเกิดเป็นนักเรียนอายุ8ถึง10ขวบอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณ8เฮิร์ตซ์ค่ะ 음. 자, 나머지는 그냥 읽어보시고요. 예. ที่เหลือนะเอาไปศึกษาต่อได้เองนะคะ ได้ค่ะ 그다음에 로우 베타, 저베타파의 경우에는 원래는 13에서 20Hz입니다. ก็ถ้าเกิดในส่วนของโลกับไฮเบต้านะคะจะอยู่ที่13ถึง20ค่ะ 그다음에 이제 SMR이라고 하는 뇌파가 있는데 12에서 15Hz죠. ก็แล้วก็ในเมื่อกี้นะคะเป็น SMR นะคะจะอยู่ที่12ถึง15เฮิร์ตซ์ค่ะ 그래서 이제 SMR은 저베타파와
아까 봤던 알파파를 포함하고 있는 겁니다. ก็SMR เนี่ยมันจะรวมโลเบต้ากับอัลฟาไว้ด้วยกันนะคะมีส่วนของโลกับอัลฟาอยู่ด้วยค่ะ 음. 저베타파 같은 경우는 공부나 일을 할 때 활성화되는 뇌파입니다. ถ้าเกิดเป็นโลเบต้าค่ะก็คือจะอยู่ในสถานะตอนทำงานหรือว่าเรียนอยู่ค่ะ 공부나 일을 할 때는 빠른 리듬의 뇌파가 활성화돼야 되거든요. ค่ะซึ่งเวลาตอนเรียนเนี่ยก็คือเหมือนตัวโลเบต้าเนี่ยก็จะต้องเหมือนมีการทำงานนะคะ 음. 공부할 때 빠른 리듬의 뇌파가 안 만들어지면 학습이 안 되는 거예요. คือถ้าเกิดมันไม่ขยับไปอย่างว่องไวอะค่ะแปลว่าเหมือนการเรียนเนี่ยมันอาจจะตกได้ 눈을 감으면 아까도 얘기했다시피 눈을 감으면 뇌 활동이 줄어들기 때문에 베타파가 줄어들어야 정상입니다. ก็อย่างถ้าเกิดสมมติว่าหลับตาใช่ไหมคะแปลว่าสมองเนี่ยลดการทำงานลงเพราะฉะนั้นเนี่ยโลเบต้าก็จะต้องลดลงด้วยเช่นกันค่ะ 그다음에 우리가 통증 아까 저기 강원도에서 เนี่ย 이제 의사 원장님이 와가지고 저한테 개발 의뢰를 하고 갔는데 เด 그분은 이제 통증에 관해서 측정하고 이거를 치료할 수 있는 그런 시스템을 저한테 개발 의뢰를 했어요. ทงจึงเนาะทงจึงเนี่ย 통증, 네, 아픈 거. 네. ก็คือเมื่อกี้ที่มีคุณหมอมาจากคังวอนโดอะค่ะเขาเหมือนมาให้เหมือนทางเนี้ยช่วยพัฒนาเครื่องที่ตรวจวัดแล้วก็เหมือนรักษาเกี่ยวกับอาการปวดเจ็บปวดอยู่อะค่ะ อืมหมายถึงว่าให้ทางด็อกเตอร์ ใช่ ช่วย เป็นคิดค้นเหมือนนะว่าแบบว่าวิธีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 우리가 이제 뇌파 측정을 해보면 เนี่ย 눈을 떴다 할 때 เนี่ย 뇌파의 변화가 나타나야 되는데 เนี่ย 요 18에서 20Hz 사이에서 어느 한 군데에서 눈을 뜨다 감으나 똑같이 높게 나타나면 เนี่ย 통증파라고 얘기를 해요. 통증이 있다. 통증 28 정도 20 있으면 통증이 있다. 18에서 20Hz 사이에서 네. 높게 나타나는 거예요. 높게 나오면 ค่ะก็คือเวลาที่หลับตาลืมตาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าในช่วง18ถึง20เฮิร์ตซ์อะค่ะมันสูงมันกราฟมันสูงอะมันแปลว่ามีอาการเจ็บปวดอยู่ค่ะ 치아가 아프거나 뭐 잇몸이 아프거나 อย่างเช่นแบบว่าปวดฟันหรือว่าเหมือนแบบว่าข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ 음, 실제로 통증이 있는 사람들은 확실하게 이렇게 나타나요. 18에서 20Hz에서. คือถ้าเกิดคนที่มีอาการปวดตามร่างกายอะค่ะพอทำการเทสอะค่ะจะเห็นได้ชัดเลยว่าช่วง18ถึง20เฮิร์ตซ์อะค่ะมันจะพุ่งสูงค่ะ 우리가 18에서 20Hz가 어느 정도 되냐면은 18ถึง20เฮิร์ตซ์อยู่ตรงไหนนะคะ 여기가 20Hz잖아요. อันนี้ 20Hz. 20นะคะที่ตามเมาส์ 네. 18Hz가 한 이 정도 돼요. จะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะตามเมาส์ที่ลากไป 음, หมายถึงมีอาการเจ็บปวดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคนที่มีอาการปวดตามร่างกายอะค่ะ 자, 이 주파수 대역에서 นี่ 눈을 뜬다 감으나 높게 올라와요. อืม 그러면은 통증이 있는 걸로 평가를 합니다. นุนคำมัสเต 눈 감았어. 아니, 눈을 뜨나 감으나 똑같이 높게 나타나. ก็คือไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตาค่ะ ช่วงเนี่ยค่ะ18ถึง20ที่เห็นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นกราฟมันจะพุ่งขึ้นสูงค่ะ เพราะมีอาการเจ็บปวด 음. 자, 그 다음에 이거 얘기했었죠. 예를 들어서 좌우가 비대칭이면 เนี่ย너무 낮게 나오거나 너무 높게 나오면 그쪽에 문제가 있는 거예요. คือแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดต้องดูการเปรียบเทียบระหว่างความสมมาตรระหว่างสมองซ้ายขวาด้วยว่าถ้าเกิดฝั่งหนึ่งสูงมากไปหรือต่ำมากไปค่ะ แปลว่าอาจจะมีปัญหาได้ ค่ะ 자, SMR도 굉장히 중요한 뇌파인데, 요거는 알파파하고 로우베타파에 걸쳐져 있죠. 그러니까 12에서 15Hz니까 알파도 포함되어 있고 로우베타파도 포함이 되어 있어요.
ค่ะก็ตัว SMR อันนี้ก็มีความสำคัญมากนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับมันมีการรวมฝั่งของอัลฟากับโลเบต้าอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระยะ 12-15 เฮิร์ตซ์ค่ะ 이거는 1965년도에 메리 스터번이라고 하는 박사가, 미국의 박사가 เนี่ย 발견을 했습니다. SMR 뇌파를. ก็คือตัว SMR คลื่นสมอง SMR เนี่ยค้นพบในปีช่วงปี 1960 นะคะ โดยดรสเตอร์มานค่ะ ค่ะ 그래서 주의가 산만하고 뭐 이런 아이들한테 SMR 뇌파 강화시키는 훈련을 시켰더니 เนี่ย 굉장히 학습 능력이 탁월하게 향상이 됐다. 그런 실험도 있고요. อืม 네. ก็คือเด็กที่มีเหมือนอาการเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่โฟกัสไม่มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเหมือนถ้าเกิดมาฝึกในช่วงตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนทำให้เหมือนการเรียนอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นมีสมาธิสูงขึ้นค่ะ 음, SMR이 높다라고 하는 것은 주의력이 최고조에 달한 상태다. 그렇게 얘기할 수가 있습니다. เชโกทั้งก็คือ 최고로 높은 상태. ก็คือถ้าเกิด SMR สูงเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรที่ตอนเราคุยกันเป็นมี attention อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในแบบว่าระแวดระวังอ่ะสูงสุดเลย 음. 그다음에 이제 아까 공부나 일을 할 때 로베타파가 나온다고 그랬는데 เนี่ย 예, 고베타파는 없나? 로베타. 감마파라고 하는 뇌파는 굉장히 빠른 리듬의 뇌파예요. แกมมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นอะไรที่สูงนะคะอืม 이거를 이제 어, 우리가 고도로 스트레스를 받거나 อืม 그다음에 공포, เนี่ย 혐오, 예. 그다음에 아주 몰입된 상태에서 활성화되는 뇌파입니다. ก็คือตัวแกมมาเนี่ยมันจะมาในช่วงที่สูงในช่วงที่ว่ามีความเครียดสูงมากๆ หรืออยู่ในอาการหวาดกลัวรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 아주 깊은 명상에 들어갈 때도 이 감마파가 활성화됩니다. หรือว่าถ้าเกิดนั่งสมาธิแล้วเข้าสู่สมาธิสูงมากๆอะค่ะก็จะมีตัวแกมมาอยู่ในตัวแกมมาด้วยค่ะ อืม ค่ะ 그 살아있는 생물이 사망을 하기 전에 นี่ 굉장히 빠른 리듬의 뇌파가 활성화되는데 นี่ 그게 감마파예요. อ่าก็คือเหมือนแบบว่าก่อนที่เหมือนสิ่งมีชีวิตจะตายอะค่ะเหมือนสมองมันจะมีการรันอะไรอย่างรวดเร็วตอนนั้นใช่ไหมคะ อืม อันนั้นอะคือคลื่นสมองแกมมาอะค่ะ อืม 혹시 태국에서도 그런 거 있는가 모르겠네요. 그러니까 사람이 죽기 전에 อืม 인생의 전체 과정이 빠르게 이렇게 스쳐 지나간다. อ่า 그런 คื 거 อ 있습니까? ของไทยมีคือเหมือนไม่รู้ว่าของไทยมีไหมแบบว่า คือเกาหลีเขาจะพูดกันมาว่าก่อนคนเราจะตายอะค่ะ มันจะเห็นภาพที่ย้อนมาในชีวิตแบบผ่าน มี สมองมาแบบ 음, ปุ๊บเป็น ดู ฉาก เร็วๆมากๆ ค่ะ ค่ะ เด เหมือน เอ กัน อิสเนียเทกุกเดโรอิสเนียเนี่ย 그게 감마파인데 เนี่ย 쥐를 대상으로 해서 실험을 한 게 있어요. 쥐도 사람과 같이 포유류거든요. เนี่ย 젖을먹여서 새끼를 키우는 이제 동물인데 อืม 쥐를 대상으로 한 실험이 굉장히 의미 있는 실험이 있어요. อ่า 음. ก็คืออันเนี้ยค่ะที่เหมือนกับว่ามันก็คือเหมือนมีการทดสอบเหมือนกับในหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ออกมาแล้ว มันก็คือเหมือนเป็นการเหมือนเป็นรังสีจากแกมมาค่ะ เอ้ยไม่ใช่รังสีแกมมามันคือคลื่นแกมมาเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ 쥐의 심장을 정지를 시켰더니 อืม 4초 후에 뇌로 가는 산소가 차단이 돼요. อ่า 음. ซาโชฮุเอชาดัน 뇌로 가는 산소가 ซันโซ 차단돼요. เด 예. อืม ก็คือเหมือนกับว่าเขาทดสอบกับหนูว่าแบบให้หัวใจหยุดเต้นนะคะ พอ4 วินาทีผ่านไป อากาศมันจะถูกแบบไม่ให้เข้าสู่สมองอะค่ะ มันจะทำการปิดกั้น อืม 그리고 그 뒤로 6초간 세타파라고 하는 굉장히 느린 리듬의 뇌파가 활성화됩니다. แล้วก็หลังจากนั้น6 วินาทีอะค่ะ ตัวคลื่นทีต้ามันจะมาแบบช้า อืม 그 다음에 20초에서 30초간 굉장히 빠른 리듬의 뇌파, 감마파가 활성화됩니다. ๆ แล้วหลังจากนั้นประมาณ20-30 วินาทีอะค่ะ คลื่นแกมมาก็จะมาอย่างรวดเร็วมาก อืม 그리고 뇌파가 소멸돼 버려서 사망에 이르게 되죠.
แล้วหลังจากนั้นก็คือคลื่นสมองมันก็จะลดลงก็คือจะแบบทำให้ก็คือถือว่าเสียชีวิตค่ะอืม 그러니까 우리 이제 심장 박동이 멈추게 되면 사람도 마찬가지예요. อืมก็เหมือ 심장 น 박동이 멈추게 되면 อืม 조금 있다 감마파가 굉장히 빠른 리듬의 뇌파가 활성화됩니다. อืมก็คือ 그리고 เหมือน 나서 เด็ก 이제 뇌파가 소멸되면 죽음에 이르게 되죠. ค่ะก็เหมือนหัวใจเหมือนก็อันนี้ก็เหมือนไปกับที่มนุษย์อะค่ะสมมติว่าหัวใจหยุดเต้นใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนไอ้คลื่นแกมมามันก็จะมาเหมือนแบบปั่นภาพที่แบบว่าฉายภาพให้ได้เห็นอย่างนั้นนะคะแล้วสุดท้ายคลื่นสมองก็จะหยุดทำงานค่ะ ค่ะ ตัวก็คือถือว่าเป็นการเสียชีวิตค่ะ ค่ะ 그래서 그 감마파가 바로 자기 인생을 아주 짧은 시간에 회고하는 그런 뇌파일 것으로 추측을 합니다. เขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นตัวคลื่นแกมมาที่ทำให้เราได้มองเห็นภาพในอดีตค่ะ อืม ค่ะ 자, 그다음에 굉장히 복잡하고 어려운 뇌파가 있는데 이건 일상적으로 사용을 안 하는 거예요. อันนี้เป็นคลื่นอื่นๆที่แบบว่ามันจะ 음. ยากขึ้นอีกเลเวลหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ใช้อะค่ะเอาแต่ว่าประกอบให้ดูเฉยๆค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปอ่านดูค่ะ 이거 나중에 이거 볼게요. 예. 자, 그다음에 아티팩트 이게 자파라고 하는 거예요. 자파. 자파요? 자파는 네. 뇌파가 아닌 다른 신호. 아, 다른 진로. 네. 뇌파가 아닌 다른 신호. ค่ะ อันนี้ artifact อะค่ะ มันจะเป็นคลื่นอื่นที่ไม่ใช่คลื่นสมองค่ะ 아티팩트의 종류가 뭐냐면 눈 깜빡이는 거 있죠? 이런 게 자파예요. ก็คืออย่างเช่นอะไรบ้างก็คือการกระพริบตาอย่างเงี้ยค่ะ คือ artifact ค่ะ อืม 근육의 움직임에 의해서도 자파가 이렇게 들어갑니다. การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อก็คือจะอยู่ใน artifact เหมือนกันค่ะ 그다음에 헤드밴드 착용을 잘못해도 이렇게 자파가 들어가요. ก็เวลาเราใส่ไอตัว headband ลงไปอะค่ะ มันก็จะออกมาไอ artifact จะเป็นแบบนี้ค่ะ 자파는 뇌파가 아니기 때문에 นี่ 그걸로 누군가를 평가하는 데는 좀 문제가 있습니다. คือแต่ว่าตัว artifact มันไม่ใช่คลื่นสมองอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีการอ่านคลื่นตรงนี้ออกมาค่ะ ถ้าเกิดอ่านมันอาจจะมีปัญหาได้ 이제 자파의 종류에는 여러 가지가 있는데 เนี่ย 대표적으로 이제 사람 몸 자체에서 나오는 이제 안구의 움직임, 아이 무브먼트, 그다음에 어깨 경지, 그다음에 바디 몸의 움직임, อืม 그다음에 뭐 땀이나 그다음에 흔들린 의자, อืม 그다음에 맥박 이런 거에 의해서 잡음이 발생합니다. ก็คือส่วนใหญ่ไอ้ artifact อะค่ะ อย่างออกจากร่างกายก็จะมีอย่างการขยับของดวงตาเหงื่อไหล สายตาขยับอะไรอย่างเงี้ยชีพจรต่างๆอะค่ะ มันจะเรียกเป็น artifact ค่ะ 그다음에 이제 헤드밴드 자체에서도 전극이 불량하다든지 뭐 전극에 흠집이 있다든지 그다음에 배선 불량이라든지 그다음에 화장품 같은 것도 자파의 원인이 됩니다. อ่าแต่ว่ามันจะมีแบบว่าก็อุปกรณ์ที่มันจะมีเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรเครื่องอย่างเครื่องสำอางก็ส่งผลได้นะคะกับอันเนี้ยค่ะกับตัว artifact อะค่ะ ค่ะ 그래서 뇌파 측정할 때는 물티슈로 이마하고 왼쪽 귓볼을 깨끗이 닦아줘야 돼요. เพราะฉะ 물티슈로. นั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องก่อนที่จะใส่ headband เราจะต้องใช้ทิชชู่เปียกเช็ดหน้าผากแล้วก็ตัวใบหูอะค่ะ 그다음에 이제 환경이 중요한데 뭐 너무 더워서 땀이 나거나 เออ 너무 추워서 막 몸이 떨리거나 เออ 요러면 이제 자파가 많이 들어가죠. ก็แล้วก็ถ้าเกิดจุดที่ทำให้ artifact มีเพิ่มมากขึ้นก็คือ เนี่ยค่ะ อากาศร้อนไปหนาวไปทำให้ตัวร้อนไปเหงื่อออกหนาวไปทำให้ตัวสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม 그다음에 뭐 교류 자파, 그다음에 정전기, คำว่า 네. artifact หมายถึงเป็นเหมือน error ไหมคะ หรือว่า ใช่ค่ะก็เหมือนแบบว่ามันจะเป็นเหมือนที่แบบเป็นอีกคลื่นหนึ่งอะค่ะ เขาบอกที่บอกว่ามันเป็นอีกคลื่นหนึ่งใช่ค่ะ 에어컨이나 히터 같은 데서도 이제 자파가 발생하고 ก็คือถ้าเกิดตรงแบบว่าตรงไหนที่แบบเปิดแอร์หนาวไปหรือว่าแบบฮีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเกิดตัว artifact นี้ได้อะค่ะ 주변의 소음도 중요합니다. แล้วก็เสียงรบกวนรอบๆค่ะ อืม 그다음에 이제 주변에서 공사를 하고 있어갖고 쿵쿵쿵쿵 울리잖아요. อ่า 이것도 ค่ะ 자파로 들어갑니다. ก็แล้วก็พวกแบบว่าเสียงรอบๆเสียงดังรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรบกวนได้มันเปิดไปแล้วมันแปลเหมือนแปลว่าแบบสิ่งที่ทำให้สัญญาณผิดเพี้ยน อืม อืม โอเค 그리고 이제 주변에 사람이 너무 많으면 안 되고 เนี่ย
멀리 떨어져 있어야 돼요. 적어도 1m 이상 떨어져 있어야 됩니다. อ่าก็คือเขาบอกว่าแล้วก็ให้คนเข้ามาเยอะไปไม่ได้ด้วยอย่างเขาเองอะค่ะเวลาตรวจอะเขาจะต้องยืนถอยออกไปประมาณ1 ถึง 2 เมตรค่ะ อ๋อ 자, 이런 뇌파를 보면 이건 대부분이 다 좌파예요. อันนี้อย่างตัวขวาที่มันมีขึ้นสูงอันเนี้ยก็คือตัว artifact อันเนี้ยค่ะตัวสิ่งแปลกปลอม อืม 이거는 계속해서 눈을 계속 깜빡임이에요. อ่าส่วนแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเหมือนเป็นกระพริบตาถี่ๆค่ะ 음. กระ 눈 พริบตาที่ 깜빡임은 เป็นรูปด้านซ้ายเนี่ยเหรอคะ ใช่ค่ะ อันนี้คือกระพริบตาค่ะด้านซ้ายมือ อ๋อ 눈 깜빡임은 이제 뇌 노화, 안구 건조, อืม 그다음에 주변의 온도하고도 관련이 있어요. 너무 건조하다 그러면 눈이 อื 이렇게 ม 건조할 수가 있거든요. ค่ะก็คือเหมือนว่าการกระพริบตาบ่อยๆมันอาจจะหมายถึงว่าแบบอาการชราตาแห้งอุณหภูมิสูงไปร้อนไปหนาวไปหรือว่าเกี่ยวกับเหมือนความชื้นมันเขาเรียกว่าอะไรความชื้นมันน้อยอะค่ะอากาศมันแห้งมาก 음. 자, 이제 연령별로 뇌파 특성을 간단하게 보면 เนี่ย 신생아들은 그 아주 낮은 델타파가 주된 뇌파예요. อืมก็คืออันเนี้ยค่ะเป็นแบบว่าคลื่นแล้วแต่ตามช่วงอายุอะค่ะอย่างเด็กเกิดใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะต่ำมาก 신생아들이 잠을 많이 자는 이유는 주된 뇌 활동 리듬이 수면 뇌파인 델타파이기 때문에 그래요. ๆก็คือเหมือนเด็กเกิดใหม่อะค่ะจะนอนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลื่นมันก็จะออกมาไม่ค่อยมาก ค่ะ 이제 개월수가 지나면 뇌 활동 리듬이 점점점 빨라집니다. แต่พออายุ 그리고 เด็ก 진폭도 커지고. พอโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยการเคลื่อนไหวมันมากขึ้นริทึมจังหวะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ 한 8세 정도가 되면 학동이라고 하면 학교에 다니는 아이들인데 เด็ก 이때 이제 한 8살 정도가 되면 8헤르츠의 알파파가 주된 뇌 활동 리듬이 됩니다. ค่ะ แล้วพอเป็นช่วงคำว่าฮักดงเขาเนี่ยจริงๆมันเป็นภาษาเกาหลีน่าจะแปลผิดอันเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงเด็กที่เข้าเรียนนะคะ8 ถึง 10 ขวบก็คือ 14, ตัวอัลฟามันจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ค่ะ 14세, 15세 정도가 되면 이제 성인의 뇌 활동 리듬으로 완전히 정착이 되죠. ก็คือพออายุ14 ถึง 15มันจะเป็นริทึมแบบที่เป็นจังหวะของผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ มันจะค่อนข้างไปในแบบว่า stable แล้วอะค่ะตอนนี้ 이제 나이가 들어서 뭐 60대, 70대가 되면 แดง 알파 파워가 줄어들어요. อ่า 그리고 활동 리듬도 이제 8헤르츠, 7헤르츠로 떨어지죠. ก็พออายุ60 ถึง 70นะคะคลื่นอัลฟาก็จะลดลงแล้วพวกริทึมอะไรอย่างเงี้ยก็จะช้าลงด้วยค่ะ ค่ะ 음. 자, 이렇게 이제 뇌파 특성을 보는데 เอออันนี้ก็จบไปสำหรับในส่วนของเรื่องคลื่นสมองนะคะ ค่ะ 이거는 지금 영어 정의가 잘못됐는데 불면증이 아니고 인솜니아. อินตอันนี้จะน่าจะพิมพ์ผิด 어, 잠을 잘 못 자는 사람들은요. เนี่ย 우리가 눈을 감으면 알파파가 증가해야 돼요. 잠자리에 누워서. เนี่ย 그 다음에 눈을 감으면 알파파가 증가하다가 세타파가 이렇게 올라오면서 알파파는 좀 줄어들어요. เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าคนที่อายุสมมติปกติอัลฟาหลับใช่ไหมคะอัลฟามันจะต้องสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีแบบว่าทีต้าก็สูงขึ้นไปด้วย ค่ะ 그 다음에 이제 델타파가 이렇게 증가하면서 아주 깊은 잠으로 들어가게 되는 것이죠. ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยสมมติถ้าเกิดว่าอัลฟาสูงขึ้นทีต้าสูงขึ้นแล้วแบบว่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้หลับลึกได้ค่ะ 근데 눈을 감아도 이 알파파가 증가하지 않으면은 세타파 단계로 내려가지를 못해요. แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอัลฟาไม่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีต้ามันก็ไม่ลดลงด้วยเหมือนกัน 그래서 잠들기가 어려운 겁니다. และซึ่งจะทำให้หลับยากค่ะ 자, 그 다음에 요거는 이제 우울이 아니고 디프레션이에요. DEP. 우울한 거. 예. ก็คือความซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 우울한 사람들은 눈을 감았을 때 왼쪽 뇌파가 굉장히 높게 나타나요.
네, 왼쪽 끝 왼쪽 높고, 네, 좌뇌의 알파파가 높아요. 네. 네. คนที่เป็นอาการซึมเศร้าอะค่ะเวลาหลับตาเนี่ยหัวสมองสมองฝั่งซ้ายแล้วก็อัลฟาค่ะจะสูงขึ้น 음. 그다음에 요거는 아, 조증인데 계속 웃는 사람, อ่า 웃음이 많은 사람. อ่า 예, 이런 사람은 อ่า 우뇌 쪽에 알파파가 굉장히 높게 나타나요. อูเอาพระก็คือต่อมาก็คือเหมือนเป็นคนที่เหมือนร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวเราะบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค เดี๋ย น วนะคะขอถามนิดนึงนะคะว่าถ้าคนที่เป็นซึมเศร้าเฉพาะแค่สมองฝั่งซ้ายและอัลฟาเวฟฝั่งซ้ายสูงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนแรกที่เรียนเนี่ยคือตอนแรกที่เทรนนี้บอกว่าในช่วงที่หลับตาเนี่ยสมองไอตัวคลื่นอัลฟามันต้องสูง ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ทำให้ค่ะ ได้ 혹시 아까 네, 그 얘기 우울이라는 거 네. 왼쪽 그리고 좌뇌의 알파가 알파파가 우뇌보다 훨씬 높아요. 우보다 이거 대비하는 거죠. 네. 음. 나중에 우리가 뇌파 분석에서 네. 이제 알 수 있게 됩니다. คืออันนี้ที่บอกว่าซ้ายสูงอะค่ะ คือซ้ายเขาให้ดูเปรียบเทียบกับตัวหัวสมองฝั่งขวาอะค่ะ กับสมองขวาซ้ายอันนี้ดูในลักษณะที่เทียบกันซ้าย เทียบ ขวา กันระหว่างซ้ายกับขวาคือ ใช่ left ในส่วนของอัล กับ ฟาค่ะ brain อย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวตอนดูในที่เขาวิเคราะห์ออกมาอีกทีจะเห็นชัดเข้าใจกว่านี้อะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ 자, 그다음에 이제 디스트랙션 산만함은 네. 세타파가 지나치게 높게 나타나요. 네. 세타파 네. 세타 웨이브. อืม 네. ก็คือตัวที่เป็นเหมือนแบบว่าวอกแวกฟุ้งซ่านนะคะ ค่ะ ทีต้าจะสูงค่ะ อืม 세타파는 느린 리듬의 뇌파이기 때문에 อืม 공부나 일을 할 때 방해가 되겠죠. อืมเพราะว่าจริงๆทีต้ามันจะเป็นคลื่นที่ช้าค่ะ อืม ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยในการรบกวนเวลาเรียนหนังสือค่ะ 그러니까 공부나 일할 때는 빠른 리듬의 뇌파가 필요한데 เนี่ย 느린 뇌파가 이렇게 방해를 하게 돼요. อ่า 그래서 이제 효율이 떨어지는 거예요. อ่าคือตัวอันเนี้ยค่ะ ไอตัวทีต้าที่เป็นแบบช้าค่ะ มันจะเข้ามารบกวนตอนเรียน มันทำให้เหมือนเป็นปัจจัยที่ทำให้สมองอ่ะเป็นแบบฟุ้งซ่านไปเป็นแบบว่าวอกแวกอะค่ะ อืม 그리고 이제 산만한 사람들은 SMR 뇌파가 높게 안 나타나요. แล้วก็คนที่มีอาการวอกแวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัว SMR จะขึ้นไม่สูงมาก อืม 그다음에 이제 집중을 잘 못하는 사람은 역시나 세타파가 높아요. แล้วก็คนที่ไม่ค่อยโฟกัสอะค่ะ ไม่ค่อยมีสมาธิทีต้าจะขึ้นทีต้าจะสูงค่ะ 그리고 뇌 정보 처리 속도가 떨어지게 되죠. เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบว่าก็เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบว่าการส่งข้อมูลแต่ว่าในหัวสมองมันก็เลยจะช้าลง 그리고 베타파를 잘 만들어내지 못합니다. แล้วฉะนั้นมันก็จะทำให้เหมือนกับว่าเบต้าก็คือไม่ค่อยมีด้วยอะค่ะ เบต้าไม่ค่อยมีด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ค่ะ คนที่ไม่มีโฟกัสอะค่ะ อืม 자, 그다음에 이제 치매나 인지기능 떨어지고 기억력 떨어지는 사람들은 เนี่ย 이 전전두엽의 뇌기능이 떨어져 있어요. ค่ะ คนที่เป็นที่เป็น 치매, ความจำ 인지기능, เสื่อม 기억력. ความจำอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีอะค่ะริทึมจะค่อนข้างลดลงค่ะ ค่ะ 음. 그래서 이쪽에 전전두엽의 뇌기능이 떨어지면 เนี่ย 일단은 생각하고 판단하고 기억하고 이런 기능이 떨어지게 됩니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยการเราใช้วัดในส่วนที่เป็นกีบหน้าสุดของสมองอะค่ะ คือถ้าเกิดสมมติว่ามันพวกการขึ้นสมองตรงเนี้ยมันไม่ค่อยดีการตัดสินใจความคิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแย่ลงค่ะ จะช้าลงอย่างนี้ถูก ใช่ ไหม ค่ะ เพราะว่าการเสื่อมของสมองมันเยอะขึ้น ใช่ค่ะ 그다음에 이제 측두엽 쪽에 뇌기능이 떨어져가지고 เนี่ย 청각 기능, 기억하는 거, 말하는 거, 이해하는 거 이런 것들 기능이 떨어지게 되죠.
แล้วก็ถ้าเกิดเหมือนการทำงานของกีบหน้าของสมองมันลดลงใช่ไหมคะพวกการฟังเรื่องของความทรงจำต่างๆความสามารถในการจำอะค่ะมันก็จะลดลงด้วยค่ะ 그다음에 이제 60이 넘어가고 그러면은 60세가 넘어가면 뇌세포가 자연적으로 그 죽는 게 하루에 10만 개씩 죽어요. เด็ก 그래서 뇌가 노화되는 거예요. ก็พออายุ60ไปแล้วค่ะเซลล์สมองมันก็จะค่อยๆเหมือนเสื่อมลงแล้วก็ตายลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สมองมันก็จะทำให้แบบคุณภาพในการใช้สมองมันจะลดลงค่ะ 그러한 뇌 노화를 예방하기 위해서는 운동하고 뉴로피드백, 그다음에 또 음식을 골고루 먹는 것이 굉장히 중요합니다. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะไม่ให้สมองเราชราค่ะมันจะต้องมีการออกกำลังกายหรือว่าใช้โปรแกรมเทรนนิ่งของเราหรือว่าเลือกทานอาหารที่หลากหลายค่ะ 운동을 하게 되면 운동할 때 근육에서 만들어지는 그 단백질이 있는데 เนี่ย 그게 새로운 뇌 세포를 만들어내는 원료가 되거든요. อืมค่ะ 예. ก็คือการออกกำลังกายอะค่ะมันจะมีเกี่ยวข้องกับการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะซึ่งการสร้างกล้ามเนื้อมันจะมีโปรตีนอยู่ซึ่งโปรตีนอะมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างเซลล์สมองขึ้นมาด้วยอะค่ะ อืม 그래서 สัมพันธ์กันหมด 어, ใช่ไหมคะถูกไหมคะ ใช่ค่ะ 그래서 나이가 들어도 규칙적으로 운동하는 게 정말 중요합니다. เพราะฉะนั้นการออกถึงอายุมากขึ้นแล้วการออกกำลังกายให้เป็นกิจวัตรนะคะจึงเป็นสิ่งสำคัญ ค่ะ 우리 주변에서 병원에 입원했는데 병이 더 악화돼 가지고 사망하는 그런 사례들도 자주 보거든요. เว้ย 그런데 병이 있었어도 산에 들어가서 เด้ 야생 생활을 하는 사람들은 호전이 돼 가지고 나오는 사람도 있어요. เออ 그게 뭐냐면 운동하고 관련이 돼 있어요. ก็คือเหมือนแบบว่าบางคนอย่างเช่นบางเคสที่แบบเหมือนไม่สบายเข้าโรงพยาบาลบางทียิ่งแย่กว่าเดิมก็มีแต่บางคนที่เขาออกกำลังกายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะป่วยแต่สามารถเหมือนเดินเขาปีนเขาขึ้นเขาออกกำลังแบบว่าเดินได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายโดยตรงอะค่ะ ค่ะ 자, 그다음에 언어, 말하는 거, 그다음에 이해하는 거 이런 능력이 부족하면 เนี่ย 좌우뇌가 불균형인 경우가 많습니다. แล้วก็เรื่องของการใช้ภาษาหรือว่าความเข้าใจอะค่ะคือถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ดีเนี่ยแปลว่าสมองซ้ายกับขวามันไม่สมมาตรกันนะคะไม่บาลานซ์กันค่ะ 그리고 여기 전두엽의 기능이 떨어지면 เด 언어나 이해력이 부족하게 되죠. แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการตัวสมองกลีบสมองส่วนหน้าเนี่ยมันทำงานได้น้อยลงการทำความเข้าใจอะไรต่างๆ ก็จะลดลงด้วย อืม ความหมายของตะกี้คือการที่สมองซีกซ้ายซีกขวามันไม่บาลานซ์กันทำให้เกิดการสื่อสาร ใช่ค่ะเป็นเรื่องการสื่อสาร การสื่อสารไม่ใช่ภาษาแต่คือเป็นเรื่องของ communication เขา ที่ บอก ไม่ ภาษาด้วยอะค่ะเป็นมันภาษาด้วยแล้วก็การสื่อสารด้วยอะค่ะ ทั้งสองอย่างเลยทั้ง communication แล้วก็ language ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ 자, 그래서 이제 뭐 한국에는 이런저런 뇌파 측정 장치들이 있긴 있어요. อันนี้คือที่เกาหลีเป็นอุปกรณ์การวัดคลื่นสมองในแบรนด์อื่นๆด้วยอะค่ะที่เกาหลีนะคะ ค่ะ 근데 대부분이 이제 뭐 게임을 하거나 장난감을 움직이는 뭐 그런 것들도 꽤 많습니다. แต่ส่วนใหญ่จะออกมาในรูปแบบเกมหรือว่าเป็นของเล่นซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อืม 자, 그다음에 이제 좀 비싼 장비들이 이렇게 있습니다. อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาสูงนะคะ 이런 거는 가격도 비싸고 사용하기도 굉장히 복잡해요. อันนี้คือทั้งราคาแพงแล้วก็วิธีการใช้ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ ค่ะ 대학원에서 이거 전공한 사람도 졸업하고 나면 사용을 못 합니다. คืออันนี้แบบว่าบางคนต่อให้แบบเหมือนเรียนปริญญาโทออกไปแล้วยังบางทียังใช้เครื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเลยอะค่ะ อืม 자, 이제는 분석하는 방법을 이제 알려드릴게요. อันนี้จะเป็นในเข้ามาในส่วนเรื่องการวิเคราะห์ผล ค่ะ แล้วนะคะ 자, 이제 우리 뉴로브레인 시스템은 헤드밴드를 착용하고 뇌파를 측정을 할 수가 있고 뉴로피드의 훈련을 할 수가 있어요. ค่ะก็คือเครื่องเราก็คือใช้ทั้งวัดคลื่นสมองแล้วก็ใช้ในการเทรนนิ่งได้นะคะ ค่ะ 그래서 사용자가 어디에 있든지 간에
그 사람의 뇌파를 관리 프로그램에서 바로 분석할 수가 있고 뉴로 피드백 훈련을 원격으로 제어할 수가 있습니다. ก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะค่ะก็คือสามารถวัดคลื่นสมองได้ หรือว่าทำการเทรนนิ่งได้เช่นกันในแบบรีโมทค่ะ 그래서 이제 훈련하게 되면 모든 데이터들이 또 관리 프로그램에 들어오기 때문에 เออ 그러니까 가정에서 훈련해도 우리가 다 관리하고 뇌파 분석을 해줄 수가 있죠. ก็การดูแลทุกอย่างทั้งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกใส่ลงในโปรแกรมที่เก็บข้อมูลเอาไว้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราสามารถนำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ได้ค่ะ 음. 뭐 저희 시스템의 장점들을 나열한 거니까 이건 그냥 읽어보시고 อันนี้เอาไว้อ่านข้อดี 네, ต่างๆของแบรนด์นะคะ 네. ค่ะ 저희 시스템은 이제 줄이 없는 블루투스 뇌파 장치입니다. เครื่องของเราเป็นเครื่องวัดนะคะที่ไม่มีสายโดยใช้บลูทูธค่ะ ค่ะ 그다음에 원신호 대비 95%의 굉장히 높은 신호를 구현을 합니다. แล้วก็การส่งสัญญาณของเราก็คือมีมากถึง 95% ค่ะ 그리고 이제 원칩이라고 하는 기술이 있는데 นี่ 원래 굉장히 미세한 뇌파 신호를 우리가 보기 위해서는 증폭을 해야 돼요. 증폭. เด็ก 근데 다른 것들은 뭐 두 번, 세 번 증폭을 하는데 우리는 딱 한 번 증폭을 하는 거예요. ค่ะก็คือของเราเนี่ยเป็นระบบ one chip อะค่ะซึ่งเหมือนจริงๆอะเขาเรียกว่าความยาวของคลื่นบางทีเหมือนคลื่นเนี่ยมันต้องส่งหลายรอบใช่ไหมคะแต่ของเขาเหมือนเป็นการส่งแค่รอบเดียว 그래서 노이즈가 적습니다. เพราะฉะนั้นเนี่ย noise 자파 아까 เพราะฉะนั้นเนี่ยการรบกวนต่างๆนะคะก็จะค่อนข้างก็น้อยตามลงไปด้วยสิ่งที่จะรบกวนการวิเคราะห์อะค่ะการส่งคลื่นสมองเนี่ยก็น้อยลงไปด้วย ค่ะ 음. การต่อ อืม sorry การต่อบลูทูธนี่มันมีผลต่อเรื่องคลื่นรบกวนด้วยไหมคะ 혹시 블루투스 신호는 뭐 방해 이런 요소가 있는지 그 너무 특정 멀리 떨어지면 안 돼요. 아, 너무 멀리 떨어지면 안 되고 어, 가까이 있어야죠. ก็คือมันจะไม่ได้รบกวนนะคะแต่ว่าจะต้องอยู่ใกล้ๆแบบว่าคลื่นจะต้องอยู่ใกล้กันนะคะ 중간에 방해물이 있으면 안 되고 จะเหมือนให้แบบมีอะไรเหมือนอุปกรณ์ที่เหมือนกั้นแบบว่ามีอะไรมาขวางไม่ได้อะค่ะ อืม 자, 그다음에 이제 다른 시스템하고 이제 뉴로브레인하고 다른 점이 다른 프로그램들이 이렇게 복잡한 과정을 거쳐서 하나의 세션이 끝나요. 17단계를 거쳐서. ค่ะก็เปรียบเทียบกันกับโปรแกรมอื่นๆ แบรนด์อื่นนะคะ ก็คือจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อนอย่างที่เห็นในตัวอย่างก็คือจะมีทั้งหมด17ขั้นตอนด้วยกัน 그래서 훈련을 코칭하기 위해서는 누군가가 옆에서 계속 지도를 해줘야 되죠. เพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาที่มีการเทรนนิ่งอะค่ะถ้าเกิดเป็นระบบอื่นๆเนี่ยจะต้องมีคนคอยกำกับอยู่ข้าง 뉴로브레인 시스템은 이런 과정들을 여기 관리 프로그램에서 다 세팅을 하기 때문에 자동으로 훈련을 시킬 수가 있어요. ๆแต่ว่าของเราอะค่ะก็อย่างที่เห็นว่าเรามีโปรแกรมเซตที่ management ไว้แล้วก็เซตติ้งเอาไว้ได้เลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ต้องมีใครมาดูแลก็ได้ค่ะเพราะว่าระบบเราเซตเอาไว้ให้แล้ว 이런 훈련 과정이 여기 플레이 버튼 하나로 자동으로 진행되는 거죠. คือจากทั้งขั้นตอนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามารวบรวมไว้ในปุ่ม play button ปุ่มเดียวเท่านั้นกดปุ๊บมันก็จะดำเนินการไปได้เลยค่ะ 그리고 훈련 데이터들이 또 자동으로 저장되기 때문에 언제든지 관리할 수가 있죠. ก็คือแล้วก็ตัว data เหล่านี้ค่ะมันจะทำการเซฟโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือยังไงเราก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ได้ค่ะ 이제 이게 사용자가 로그인하는 화면입니다. อันนี้เป็นหน้าจอล็อกอินโดยผู้ใช้งานนะคะ ค่ะ 이게 아이디 구조가 국가번호, 지역번호, 센터번호, 사용자번호 이렇게 구성이 되어 있습니다. ก็คือตัวเลขอันเนี้ยค่ะ มันจะมาจากแบบว่ารหัสประเทศ รหัสพื้นที่เซ็นเตอร์เบอร์เซ็นเตอร์แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเบอร์ผู้ใช้ค่ะ ค่ะ 그다음에 이제 이게 메인 화면인데요. 이제 BPM 테스트, BWM 뇌파 측정하는 거. นี่ 그다음에 시각 주의력 테스트 뭐 이런 프로그램들이 있고 อืม
예. ก็จะมีอันนี้คือเป็นหน้าจอหลักของเรานะคะ ก็จะมี BFM test BMW test ที่เป็นเทสคลื่นสมองหรือว่าการมองเห็นอะไรด้วยอะค่ะ 그다음에 BPS 요거는 이제 뇌파를 통해서 직업 적성을 검사하는 프로그램입니다. ส่วน BPS อะค่ะจะเป็นโปรแกรมที่เหมือนวัดคลื่นสมองแล้วนำไปวิเคราะห์ว่าเหมาะกับอาชีพอะไรค่ะ ค่ะ 그다음에 요거 피드백 어빌러티 검사가 있고 แล้วก็มี feedback ability test อยู่ 요거 베이직 트레이닝, SMR 트레이닝, 스페셜 트레이닝은 이제 뉴로 피드백 훈련 프로그램들입니다. ส่วนตัว basic training SMR training อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นโปรแกรมนี้ของ neuro feedback ค่ะ 기본적으로는 오토 트레이닝 스타트 버튼을 누르면 자동으로 훈련이 진행되는데 이것만 훈련하면 되고 หรือว่าจริงๆ แค่ตัว auto training อะค่ะที่กดปุ่มแล้วเล่นได้เลยนี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการ training ค่ะ 시간이 있으면은 이 훈련들을 별도로 할 수도 있습니다. คือถ้าเกิดมีเวลาค่ะ ก็สามารถtraining โปรแกรมต่างๆ แยกออกมาได้เพิ่มเติมค่ะ 이 모든 검사와 훈련 프로그램들은 다 저장이 됩니다. 자동으로. คือทั้งหมดอะค่ะข้อมูลทั้งหมดที่เราทำการทำในโปรแกรมจะเซฟเข้าสู่ Data โดยอัตโนมัติค่ะ ขอถามค่ะคือว่าอันนี้เครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยก็มีถูกเทสในนี้อยู่หมดแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าการใช้จริงๆก็คือเราก็คือเลือกเอาว่าเราจะทำเทสไหนใช่ไหมคะ 혹시 이거 태국에서 구매하는 거 이런 프로그램이 다 되어 있죠? 뭐 더 추가 비용이 있는지 아니면 어떻게 해요? 음, 일단은 그거는 이제 저희가 비즈니스 구조가 음. 뇌파 측정기하고 프로그램을 같이 판매를 합니다. 네. 같이 판매를 하고 구매한 사람이 그걸 설치를 해가지고 사용할 수 있도록 저희가 이제 그 승인을 다 해주죠. 네. 네. 그러고 난 뒤에 이제 뇌파 분석을 하는 데는 뭐 비용이 들어가고, 뇌파 분석이요? 네, 뇌파 분석. 그러니까 여기 BFM을 검사를 했으면 결과지를 이렇게 볼 수가 있거든요. 네. 네. 이걸 이제 분석을 하는데 코인으로 해서 뭐 예를 들어서 100개 코인을 사가지고 네. 볼 때마다 뇌파 분석을 할 때마다 한 건씩 차감되는 그런 구조로. 잠깐. 그래서 만약에 이제 태국에서 사업을 하면 네. 이걸 제가 굉장히 싸게 줄 거 아니에요. 네. 기업한테. 그러면 본인은 한국에서는 이거를 보통 5천 원, 10,000원에 팝니다. 상담센터 이런 데에다가. 네. 네, 그것도 뭐 한두 건 이렇게 파는 게 아니고 적어도 뭐 50건, 100건 이렇게 해서 판매를 하죠. 그러면 이미 트레이닝 프로그램 다 포함 있는데 BFM만 뇌파 분석기 약간 거의 차감 방식으로 판매하는 거 맞는 거죠? 그렇죠. 충전해서 이제 차감을 하는 방식으로 하고, 네. 그다음에 이제 뇌파 데이터가 네. 서버로 들어가잖아요. 그러면 서버 데이터가 굉장히 많이 쌓이죠. 네. 그러면 서버 요금을 내야 되는데 네. 그거는 뭐 아직까지 안 받고 있어요. 네, 알겠습니다. ก็คือ 그래서 그런 그 뭐 가격이나 비즈니스 구조나 이런 것들은 네. 나중에 이제 제가 그쪽에서 사업을 잘할 수 있도록 네. 여건을 충분히 마련해 주겠죠. ก็คือคร่าวๆค่ะคือเขาขายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีโปรแกรมทุกอย่างให้ไปหมดแล้วค่ะที่ให้ดูเมื่อกี้แต่อย่างที่เป็นตัว BFM อะค่ะที่เป็นวิเคราะห์คลื่นสมองอะค่ะมันจะเป็นมาในลักษณะที่ว่าเติม100 คอยแล้วทีนี้เราวัดครั้งหนึ่งใช่ไหมคะก็ตัดไปทีละคอย1 คอย2 คอย3 คอยมันจะเป็นระบบเหมือนเติมเงินนะคะ แต่คืออันเนี้ยคือเขาให้ราคาที่ค่อนข้างไม่แพงเพราะว่าเราทำธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เกาหลีเขาขายอยู่ถึง 5,000 ถึง 10,000 วอนต่อครั้งอะค่ะแต่เดี๋ยวยังไงเขาพวกที่เป็น business plan อันเนี้ยค่ะเดี๋ยวเขาส่งให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคุยอีกทีก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้สรุปกับทางด็อกเตอร์ว่าจะทำรูปแบบ business คือจะคุยกับเขาไว้ว่าเดี๋ยวจะทำ business plan ให้เขาดูอะค่ะ ได้ ไม่ได้สรุปแต่ว่าตรงคอยเขามีบอกไว้แล้วค่ะว่า ในแต่ละรีพอร์ตก็คือจะ
เขาจะให้100รีพอร์ตก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะเก็บค่าอันนี้เป็นคอยอะค่ะ เป็นเติมเงินทุกๆ เท่าไหร่อะไรเดี๋ยวว่ากันค่ะ 네네네. 자, ต่อได้เลยค่ะ 자, carry on 네. 네. 이제 계속 설명합니다. 네. 자, 요렇게 12페이지 보고서가 나오는데, 네. 여기 BWM 테스트를 하면 2페이지짜리 보고서도 있어요. คือถ้าเกิดเป็น BWM อะค่ะ มันจะเป็นผลวิเคราะห์มันจะออกมาเป็น2หน้านะคะ ค่ะ 요거는 간단하게 분석을 해서 식품 판매하시는 분들이 요걸 많이 활용을 합니다. ก็อันเนี้ยคือสำหรับมันจะออกมาแค่มันเป็นวิเคราะห์แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนมากอะค่ะ คือเหมือนสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอะไรอย่างเงี้ย10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือขายในรูปแบบนี้ได้ค่ะ ค่ะ 그러니까 어떤 건강식품을 판매하기 전에 뇌파 측정하고 네. 식품을 먹고 난 뒤에 측정을 해서 네. 먹으니까 이렇게 뇌파가 좋아진다라고 증명을 하는 거죠. ก็คือเหมือนจะสำหรับอาจจะเป็นขายพวกอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อื ว่าม แบบก่อนกินเหมือนว่านั่งในเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยลองวัดก่อนซื้อก่อนกินดูพอกินแล้วปุ๊บเป็นยังไงบ้างมีการเปลี่ยนแปลงของสมองยังไงอะค่ะก็คือจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ 그러니까 식품 판매가 7배가 늘더래요. 이걸 เขาบอก 활용을 ว่าอัน 하면. นี้เขาบอกว่าการเคยมีแบบว่าที่เอาไปทำขายอะไรเงี้ยทำให้ยอดขายมันขึ้นมาแบบ5-6 เท่าเลยอะค่ะ โห 음. แล้วก่อนกับหลัง 한국에서는 กิน 그 태국에 네트워크 식품들이 많이 있죠. 누스킨 같은 거. 네, 많아요. 네. 식품. 네. 네. 한국에서는 누스킨 판매하는 사람들이 제가 만들어준 뇌파 측정기로 영업을 합니다. ค่ะก็คือเหมือนแบบว่าเครื่องโนสทินเป็นอาหารเสริมอะไรสักอย่างอะค่ะ ดู ที่ สิ เกาหลี นะคะ ค่ะ 음. ใช่ค่ะคืออันนั้นนะเขาบอกว่าเนี่ยมีคนเอาเครื่องเขาไปขายดูแบบร่วมในกับการขายอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ยอดขายเขาแบบค่อนข้างพุ่งสูงเลยค่ะ เหมือน 음. กับว่าเอาไปแล้วสมมติว่าพอเทสก่อน แล้วก็พอทานอาหารอันนี้พอทานอาหารเสริมอันนี้เข้าไปแล้ว แล้วก็มาเทสอีกทีนึงว่า ใช่ค่ะ มัน ขึ้น เทียบ สมองใช่ค่ะ อืม ระยะเวลาหลังจากที่ทานไปแล้ว ต้องรอนานกี่นาทีคะ 혹시 이거 판매 컨항 식품 판매할 때 이거 식품 드신 후에 몇 분 정도 기다려야 측정할 수 있어요? 효과가 근데 어떻게 나올 수 있게. 그 식품의 효과가 바로 나오는 경우 같은 경우는 1시간 뒤에 ส่วนใหญ่ถ้าเกิดให้เห็นผลชัดเจนเลยก็คือ1 ชั่วโมงเป็นต้นไปอะค่ะ หลัง 1 ชั่วโมง 그리고 오래 먹어야 효과가 있는 식품들은 그래도 한두 달 먹어보고 뇌파 측정을 해봐야 되겠죠. แต่ถ้าเกิดอะไรที่มันจะต้องใช้แบบเห็นแบบว่าต้องกินนานๆหน่อยก็อาจจะสัก1 ถึง 2 เดือนนะคะ อืม อันนี้ก็คือเราเรียกได้ว่าเป็นการทำเหมือนเป็น before after แบบนี้ใช่ไหมคะ 약간 전후 이런 그렇죠. 뭐 전후 결과 비교하는 비교하는 네, 네. ใช่ค่ะ อืม 그래서 이제 누스킨 뭐 식품 판매하시는 분들은 공부를 많이 할 게 아니기 때문에 네, 이렇게 간단한 뇌파 분석지를 가지고 네, 뭐 식품 먹기 전에는 안 좋았는데 네, 이렇게 좋아졌다. 이렇게 활용을 할 수도 있고, 네, 그다음에 이 사람의 문제가 뇌파를 보면 보이잖아요. 네, 예를 들어 수면에 문제가 있을 것으로 보인다. 네. 그러면 수면에 관련된 식품을 권할 수가 있죠. เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยก็เวลาเอาไปขายก็คือมันด้วยความที่มันไม่ใช่เอกสารที่ซับซ้อนผลมันไม่ได้ซับซ้อนมากอะค่ะ มันก็คือเหมือนชี้ให้ลูกค้าเห็นตรงนั้นได้เลยว่าตอนนี้มันมีการใช้แบบว่าสมองเป็นยังไงคลื่นสมองเป็นยังไง โดยเฉพาะหรืออย่างเช่น มีอาการที่เหมือนส่อให้เห็นว่ามีอาการนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบตอนนั้นระหว่างนั้นก็จะเสนอขายสินค้าที่จะทำให้ช่วยนอนหลับได้อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบว่าช่วยใน เป็น กา การ รขาย ใช่ค่ะ 예를 들어서 뭐 스트레스가 많은 사람은 스트레스에 관련된 식품을 팔고, นี่ 그다음에 또 우울증인 사람들은 อืม 우울증과 관련된 식품을 판매하는 거죠. นี่ก็คือคนไหนดูแล้วจากผลวิเคราะห์มีความเครียดสูงก็ลองเสนออาหารเสริมที่เรื่องเกี่ยวกับความเครียดคนที่มีอาการแบบว่าซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดูตามผลมาแล้วก็เหมือนเสนอขายอาหารเสริมที่มีค่ะ ค่ะ 그
그래서 여기 보시면은 이제 약국에서도 저희 시스템 활용을 합니다. ก็ที่ร้านขายยาในเกาหลีก็มีการนำเครื่องของเขาไปช่วยประกอบการขายด้วยอะค่ะ 음. ดีเลย 네. 뇌파 측정해가지고 예를 들어서 뭐 수면에 문제가 있거나 스트레스가 있거나 우울증이 있거나 이런 분들은 거기에 맞는 약을 판매를 하는 거죠. ค่ะก็คือนั่งตรวจกันตรงนั้น แล้วก็ดูเลยว่ามีตรงไหนขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเสนอขายอาหารเสริมตรงนั้นได้เลยอะค่ะ ค่ะ ดีเลยค่ะ ปิดการขายได้แบบ 너무 좋아요. 효과가 보일 수 있을 것 같아서. 네. ถามหน่อยค่ะ คือก่อนหน้า 그다음에 ทางด็อกเตอร์เคยมาออกบูธอะไรที่เมืองไทยไหมคะ 혹시 태국에서 그 비즈니스로 와본 적이 있으세요? 저는 없습니다. เขาไม่เคยไปค่ะ ในส่วนตัวของเขาเองอะค่ะ 왜 저를 본 거 같으십니까? เคยเห็นเขาเหรอคะ สงสัยจะหน้าตาคุ้น มีคนรู้จักเครื่องนี้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการตลาด cover Thailand ได้ค่ะ 왜냐면 이거 만약 그 태국 전시회 박람회에 와본 적이 없으면 이 제품이 태국에서 아는 사람이 별로 없잖아요. 그래서 거의 없죠. 네? 거의 없어요. เขาว่าแทบจะไม่มีเลยมั้งคะในเมืองไทยที่รู้จักเครื่องเนี้ยค่ะ DC가 처음입니다. คุณดีเป็นคนพี่ดีเป็นคนแรกค่ะ คนไทยคนแรก 제가 직접 개발하고 제조를 하기 때문에 เนี่ย 전 세계 어디에 나가 있는지를 제가 다 아는데 태국은 없어요. คือเขาเป็นคนที่พัฒนาแล้วก็ผลิตเครื่องนี้คนเดียวอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าใครประเทศไหนทำการขายอะไรอยู่อะค่ะ แต่ตอนนี้ในเมืองไทยไม่มีแน่นอนค่ะ แล้วจากงาน Medical Fair Thailand ที่ผ่านมา อันนี้ก็คือนอกจากคุณดีแล้วไม่มีใครสนใจเลยเหรอคะ ๆเปล่าค่ะ พี่ดีไปงานที่เกาหลีค่ะ ไม่ได้ อ๋อ ที่คนละ อ๋อ คนละ คนละ เจ้าง านกัน ค่ะ พี่เป็น medical ด้วยเหรอคะเพราะแป้งก็ล่ามอยู่งาน medical fair เหมือนกัน อืม อ๋อโอเค 자, 이제 뇌파 해석하는 방법을 설명을 좀 쉬었다 할까요? ลองพักก่อนไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องตัววิการดูอันนี้ค่ะ ได้ค่ะ 이제 네. 머리가 좀 아파야 되니까 좀 쉬었다 합시다. เริ่มปวดหัวนิดนึงค่ะเป็นอย่างนี้ 자, 그러면 ไปเอ็กโซไซส์หน่อยค่ะ 40분에 시작할게요. 40분에. เข้ามาเป็น40 10분 정도 쉬는 거죠. 네, 10분 정도 เดี๋ยว 쉬고. พัก10 นาทีนะคะ ประมาณ40秒 40분. โอเค 그러니까 10분 쉬고 40분에. โอเค คือพัก10 นาทีค่ะ ก็บ่ายโมง 40 เนาะ ค่ะใช่ค่ะบ่ายโมง40ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ